บ3 เท่า สวีดัตครับสวีดัต วันนี้เราจะไปไหนกันดีนี่ ก่อนเราจะไปเมืองกาญจุดหมายแรกเราจะไปที่ร้านนานาฮันเตอร์นะครับ เช้าอย่างนี้เราก็ต้องไปหากาแฟดื่มกันแล้วร้านก็อยู่แถวไหนเนี่ย ผมเรียกไม่ถูกกันนะ ตรงนั้นมันช่วงระหว่างพุทธมณฑลสายหนึ่งเดี๋ยวจะใช้ถนนเส้นเกษตรนวมินทร์นะแต่พูดถึงจริงนะเป็นคนกรุงเทพจริงแต่ขับรถนี่ใช้ Google ตลอด อย่าเชื่อมากนะครับ ได้ครับนั่นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน พี่กุ้งพี่กุ้งสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้พี่กุ้งนะครับพี่พีพี่ภูลผมติ๊กครับอยากให้พี่กุ้งแนะนำเมนูซิกเนเจอร์ในร้านนิดนึง ซิกเนเจอร์ในร้านเนี่ย ครับ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นกาแฟใส่นมเนี่ยก็ต้อง ครับ เดอร์ตี้ อ่า ถ้ากาแฟไม่ใส่นมก็ต้องเป็นเวกอัพ ครับ นะครับเป็น 2 เมนูที่ขายดี ผมว่าพระเอกของเราก็อยู่ที่เครื่อง UG ด้วยครับนะฮะผมเห็นลูกค้ามาเนี่ยเครื่องแรกที่เขาจะถ่ายคือ UG นะครับ มันมีความเป็นเอกลักษณ์นะพี่เนาะขนมก็อร่อยด้วย จะมีขนมบางตัวที่เป็นซิกเนเจอร์ของเราเลย เช่นรูบับเค้กเอามาเสิร์ฟในรูปของเค้ก โอ้ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ เป็นไงครับร้านนานา โอ้โหสวยงาม เดี๋ยวเราจบจากร้านนานาแล้วเราจะไปไหนต่อครับพี่พี เราจะไปดูร้านบัวไม่เลอนะ ไม่เลอบัวนะ ไม่เลอบัว เลอะจะเหม็น เลอจะเหม็นเพราะเราเพิ่งทาน ดูบัวอยู่นครถมนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสักน่าจะขับเรื่อยช้าๆก็สักชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึงสวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับพี่แจ๊คจักรพันธ์เป็นเจ้าของร้านดูบัวนะครับครับผมช่วยเล่าความเป็นมานิดนึงครับเกี่ยวกับร้านดูบัวเนี่ยครับ ร้านดูบัวหรือว่าดูบัวคาเฟ่เนี่ยพี่ทำตั้งใจจะให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ มันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นร้านอะไรขนาดนั้น ครับ นะภาพรวมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นกึ่งสาธารณะกึ่งเอกชนมันเข้าฟรีข้างในจะมีแอคทิวิตี้เยอะแยะเลย ครับ ก็ทำมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มครอบครัว ครับ พ่อแม่ลูก อืม ที่จะไปเที่ยวกันในช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อาจจะเหมาะสำหรับวันเวทิป อ๋อค เช้า รับ เย็นกลับเพราะไม่ไกลจากกรุงเทพนะมันเหมือนสวนสนุกของครอบครัวนะ คนชอบทานกาแฟชอบถ่ายรูปก็จะมีที่ของเขาในดูบัว ครับ สายหวานสายเบเกอรี่ก็จะมีที่ของเขาแม้กระทั่งรีสอร์ทดีๆอาหารทะเลหรือว่าอาหารพื้นถิ่น ครับผม เราก็มีร้านอาหารดีๆหลายร้านจุดประสงค์ของเราคือเด็กๆฮะเพ ครับ ราะว่าถ้าภาพรวมแล้วผมให้น้ำหนักไปที่เด็กๆนะฮะแอคทิวิตี้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น่ารักนะฮะปั่นจักรยาน ครับ เล่นเรือถีบหรือแม้กระทั่งชมสัตว์นาบัวแล้วก็แล้วแต่ ไงครับบรรยากาศดูบัว สวยงาม ดูบัว โอ้ชอบมากเลยครับนั่นน่ะต้นคูณขาว ออกดอกพอดีเลยนะครับ เต็มต้นเลย ต้น บร คู ร ณ ยากาศ ขาว ที่นี่ดีครับ สบายสไตล์ครอบครัวครับไป เห็นควายยังเห็นควายยัง เพื่อนพี่เขา เอ้ย เพื่อนพี่ภูมิเขา ถ้าเพื่อน เห็นแล้วลืมไม่พูดเพราะเพื่อนพี่เขา ถ้าเพื่อนผมก็เพื่อนเขาด้วยแหละ โอเค อ่ะ เราเดินทางกันต่อครับ เดินทางกันต่อครั มีเรื่อง บ ที่น่าตื่นเต้น อันนี้เขาเรียกว่า ไก่ทอดครับไม่หิวครับ แต่ช่วงเบรกครับ 4 โมง กินก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไม่ได้ ไม่ กิน รู้ว่าจะได้กินข้าวมื้อเย็นอีกคนไหน เป็นไงครับเดินทางนี่ครับตากล้องเราครับ ข้าวเหนียวหมดไปแล้วครับ1ห่อเติมพลังเลยครับ มันไม่ใสพอใช่ไหม เดี๋ยวจะไปถึงปลายทางกลางคืน เดี๋ยวมันจะหาอะไรไม่เจอ คือตอนนี้เราเลทแล้วครับ อาจจะไปถึงที่ปลายทางที่จังหวัดกาญจนบุรีค่อนข้างค่ำก็เตรียมพร้อมไว้ก่อน
ข้าวได้สวยงามมาก ไม่ใช่แล้วกล้องเราเป็นฝ้าเลยครับ ก็ไปต้นลมดี คุณจะกินครับจะกินครับจะกินครับ ตอนนี้นะครับเชฟได้เอาหมูใช่ไหมครับปลาดุกหมูครับลงไปเชียร์ครับเพื่อให้เกิดกลิ่นนะครับ แล้วก็ให้มีน้ำมันออกมาสักนิดนึง พี่เราขับรถจากตัวเมืองการมุ่งหน้ามาทางไซโยก ใช่ แล้วมาจนถึงจุดที่จะเลี้ยวมานี่มันเรียกอะไรนะ ตรงนี้เรียกว่าแยกสหกรณ์นิคมสหกรณ์ สากรณ์ ทองผาภูมิ เลี้ยวขวาเข้ามา เลี้ยวขวาเข้ามา ก็จะก่อนถึงทองผาภูมิประมาณสัก20 กว่าโล 20-30 โลประมาณนี้จะมีป้ายแยกเลี้ยวขวานิคมสหกรณ์แล้วก็เข้ามาจนถึงจุดนี้ก็20 โล 20 โล 20 โอ้โห แต่ 20 โลเนี่ยปาเจโร่มันร้องโอ๊กเลยนะเนี่ย เพราะว่ามันลากแคมเปอร์มาอีกอย่างหนัก มันมีความชันหน่อย แต่ว่าก็เป็นจุดแคมปิ้งที่สวยชมวิว เดี๋ยวตอนเช้านี่จะเห็นตอนเช้าวิวจะสวย อากาศ อากาศดีวิวสวยเราจะเห็นเราอยู่ภาพมุมสูงนะตรงนี้ หลังจากคืนนี้ไปก็เดี๋ยวเราจะพรุ่งนี้เช้าเราจะให้ดูบรรยากาศที่เรามาตั้งแคมป์ที่นี่ว่าบรรยากาศยามเช้าจะเป็นยังไง อ๋อ อันนี้มันบดโรดิบเลย อันนี้กินเห็นกับตัวนั้นเนี่ย ได้2 แก้ว ไม่เผื่อเพื่อนฝูง ถ้าเพื่อนฝูงมาเยอะก็ใส่น้ำเพิ่มกาแฟเท่าเดิมเติมน้ำดีเลย เดี๋ยวจะไว้หลังรถพิธีใช่ไหมอันนี้ เฮ้ยพี่กับใส่ที่นี่ใส่เป้เลย เราผัดกันได้ ได้ครับ เราผัดกันได้ ถ้าจะใช้มาหลายก็บอก ครับ เดี๋ยวพี่เอามาให้ ไปก็ลืมไม่เป็นไรนะ แต่อุปกรณ์กาแฟนี่ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวนี้ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เลย ขาดต้องเติมตลอด โป๊ะปะ มีความพร้อมมากเลยเตาก็ไม่แรง กระทะก็เล็ก ฝาข้อก็ไม่มี อันนี้มันเหมืองเขาทำแร่อะไรเนี่ย ไม่ได้น่าดีบุกว่าเมืองการก็มีเมืองแรกกันหลายที่กันนะ นี่หน่อยนะครับสำหรับรถยกสูงก็คงจะลำบากหน่อยครับถ้ารถที่สแตนดาร์ดก็ได้ครับ ใส่แหลกได้ แต่ถ้าของวางบนแหลกก็ไม่น่าจะได้ครับเพราะว่าข้างหน้ามันจะแคบ อันนี้แต่ก่อนทำเป็นเหมืองอะไรครับพี่เหมืองแร่ดีบุกกับแร่ดีบุกเนาะปิดมากี่ปีแล้วครับเมื่อ10 กว่าปีดูร่องรอยแล้วมันจะแบบขุดแบบพอดีพื้นที่นี้ไม่ได้เปิดแบบ ไม่ใช่เอกชน ไม่ได้เปิดแบบฟรีสไตล์นะครับ ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่จะเป็นไกด์เข้ามา เพราะพื้นที่มันมีความสูง เราคงจะต้องเซฟเรื่องความปลอดภัยหรือการขับรถเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะมองว่าตรงไหนเหมาะไม่เหมาะยังไงรถบางรุ่นบางคันไม่เหมาะที่จะใช้ในพื้นที่อย่างนี้นะครับ รถพี่ขึ้นได้ใช่ไหมได้ โอเค เ
บนเป็นเอเวอเรสต์นะครับ เราก็ต้องเอาเทรลเลอร์ออกก่อนเพราะว่าเทรลเลอร์มันใหญ่ทางแคบ เราได้ไปสะดวกหน่อย โอเคครับ ลงติ๊กจะเล่นท่ายากเหรอครับ ทางภูเขาข้างละแค่นี้ เดี๋ยวดูจากกล้องครับแต่กล้องมุมวายจะเห็นว่าห่างเยอะหน่อย แต่จริงๆแล้ว นิดเดียว อันนี้มุมวายจะบวมๆหน่อยนะครับ เนี่ยน้ำเยอะแยะ โอ้โหคิดได้ไงเนี่ยนี่ไง มันต้องอย่างนี้เลยให้สุด เอาให้สุด อันนี้เป็นจุดที่ไม่เคยมา เพราะว่าจุดที่มาคราวก่อนที่ว่าเป็นลำธารที่มันทะลุออกมาจากถ้ำมันร่วม20 ปีแล้วไม่เคยมาเลยก็เป็นบ้านชาวบ้านทั้งหมดแล้วเข้าไม่ได้ อันนี้ก็ขับมาจะไปทางด่านเจดีย์3 องค์ เราก็แวะดูว่าพอเป็นไปได้ไหมนี่ก็คือบรรยากาศที่เราจะนอนกันคืนนี้ครับ ดูรอบๆ ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยที่เราต้องการ ไม่มีส้วม ไม่มีไฟ แต่มีน้ำค่ะ วันนี้โลเคชั่นในการทำอาหารของลุงติ๊กเป็นไงบ้างครับ ถูกใจไหมครับ ถูกใจครับแต่ว่าวิวดีแต่อากาศร้อนไปนิด กินน้ำไป4 แก้วแล้วจะกระอักอยู่แล้วเนี่ย ร้อนมาก แก้วไม่ใช่แก้วเล็กนะ เยติก จุดแรกที่เราพักมานี่ประทับใจไหม ก็จุดแรกที่เราไปเนินจุดชมวิว เนินสวรรค์ เนินสวรรค์ ครับก็วิวพาโนรามานะครับแล้วเช้าเราก็จะเห็นทะเลหมอก ทะเลหมอกเป็นทะเลจริงๆนะครับเป็นทะเลจริงๆเป็นทะเลหมอกจริงๆกว้าง
ผสมหมอกฝนนิด หมอกฝนนิดๆแต่อากาศเย็นครับที่นู่นอากาศเย็น 20-21 องศาสบายๆนอนหลับสบายๆ ก็มีห้องน้ำห้องท่าให้เข้านะครับ แล้วก็สายๆเราก็ไปเที่ยวถ้ำดรผล ทำดรผลอุโมงค์ดรผล กลีบบัว ครับ ครับขับรถเที่ยวรถคันใหญ่ๆไม่ต้องเข้าไปเลยนะครับ ผมมีเทรลเลอร์แคมเปอร์ลากไปด้วยก็ต้องไปปลดออก เพราะว่าจุดที่เป็นเขาเรียกว่าเอเวอเรสต์ในนั้นเนาะแคบมากนะครับรถปาเจโร่เนี่ยเข้าไปแบบพอดีคันนะฮะถ้าคิดอยู่นะถ้าเกิด ๆวันโบ วันโวมาสงสัยจะได้ลูกสองข้าง คืนที่ 2 เราก็เดินทางมาตั้งใจว่าจะมาหานอนแถวๆอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับก็พอดีมาได้ช่องทางธรรมชาตินะครับช่องทางธร เปิ รม ด ชา ใหม่ ติ เลยละครับ ครับ สำหรับที่เรามานอนพัก ลงไปนอนริมเขื่อนเขาแหลมได้บรรยากาศฟิลเรียบง่าย ริมอ่างเก็บน้ำในเขื่อนของเขื่อนเขาแหลมนะครับจุดที่เราลงเนี่ยห่างจากน้ำตกเกิงกะเวียประมาณสัก2กิโล3กิโลก็ ธรรมชาติ ทริปแบบนี้นี่คนไม่รู้ใจ ร่วม กัน ทริปต้องรู้ว่าการอยู่แบบนี้มันไม่มีห้องน้ำมันก็ต้องเข้าทุ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผ่านมันไปได้ คุณจะไปตรงไหนก็ได้นะครับการเข้าทุ่งไม่ได้เรื่องยาก แต่ความยากมันคือการหาทำเล ถ้าเรามองมันเป็นอรรถรสนะมันก็เป็นอรรถรสในการท่องเที่ยวนะเป็นอรรถรสในการท่อง คื เที่ อ ยว การคุณจะต้องแหวกดงมายราบยักษ์เพื่อเข้าไปหาจุดเหมาะสม เปิดประสบการณ์ใหม่ เมื่อเช้าเกือบตายวิ่งเข้าไปปุ๊บเสร็จปุ๊บพอเสร็จปุ๊บอ้าวเข้ามาไงว่าจะออกยังไงวะเนี่ย คืออารามแบบรีบหามุม เพราะมันจะไม่ทันแล้ว พอเสร็จปุ๊บลุกขึ้นมาโอ้โหรอบตัวนี่มายาลาบคุณจะแทรกตัวทางไหนดีนี่ได้แผลมันมายาลาบเต็มควร แต่นี่นะครับเรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องเล่าในอนาคตที่เราจะมานั่งพูดกันพอมาเจอกันเราก็จะมานั่งพูดกันถึงเรื่องเก่าๆประสบการณ์เก่าๆที่มันขำๆนะครับมันจะมีเรื่องพวกนี้ขำๆ แล้วการไปเที่ยวเนี่ยเราสามารถขอความอนุเคราะห์จากสถานที่ราชการได้ เช่น อุทยานเช่นอะไรเงี้ยมาขอเข้าห้องน้ำมาขออาบน้ำนี่เราจากจุดที่เราพักกันเนี่ยน้ำมันเป็นน้ำขังเนี่ยเราคิดว่าน้ำมันคงไม่สะอาดเท่าไหร่ นิ่งครับน้ำมันไม่ไหลมัน ก็ต้องดูว่าการที่น้ำมันนิ่งมากๆเนี่ยมันอาจจะมีสาหร่ายมีตะไคร่ซึ่งมันอาจจะคันได้เวลาที่อาบ อันนี้เราไม่รู้ว่าคันหรือเปล่าแต่เราคิดว่าเราจะไม่อาบน้ำที่นั่นเราก็เลยมาอาบน้ำที่น้ำตกเกิงกะเวียใกล้ๆกันมาประมาณสัก2 กิโลกว่าจุดที่เราพักอาบน้ำอาบท่าเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะทานข้าวทานปลาแล้วก็เดินทางกลับแล้วนะครับ แล้วว่าอาทิตย์หน้าไม่รู้ว่าเราจะไปไหนก็คอยดูกันแล้ว คอยติดตามเราจะมีเรื่องความไม่พร้อมที่มันเป็นความพร้อมของพวกเรานั่นคือความไม่พร้อมครับ ความแน่นอนคือความไม่พร้อม ความไม่พร้อมคือความแน่นอน